ท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะมีความคิดว่าเรื่องราวในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานานแสนนานแล้วแต่ความจริงแล้วหากท่านเป็นบุคคลที่ตายแล้วเกิดต่อเนื่องกันมา3 ครั้งโดยเฉลี่ยอายุราว85 ปีโดยเอาพศปัจจุบันเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยตัวเลข85ย้อนกลับขึ้นไปเท่ากับว่าในครั้งก่อนหน้านี้ท่านเกิดในรัชกาลที่8และหากเกิดย้อนกลับไปอีก85 ปีก็จะตรงกับช่วงรัชสมัยรัชกาลที่4และเกิดย้อนกลับไปอีก85 ปีก็จะถึงยุคสมัยกรุงธนบุรีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชดังนั้นจึงอาจจะมีบางท่านที่มีความรู้สึกผูกพันกับช่วงเวลานั้นอย่างยากจะอธิบายในยุทธการรบที่ข้าศึกมีกำลังมากกว่าเราถึง5 เท่าโอกาสที่เราจะชนะข้าศึกที่มีกำลังมากกว่านั้นแทบจะมองไม่เห็นหรือเป็นไปแทบไม่ได้วันอาทิตย์ขึ้น15 ค่ำเดือนยี่ปีจอศ1128ตรงกับวันที่4 มกราคมพุทธศักราช2309สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพร้อมด้วยกำลังทหารจำนวนน้อยนิดได้ตีฝ่าวงล้อมกองทัพพม่าที่ล้อมกรุงศรีอยุธยาออกไปกำลังพลของพระองค์ในเวลานั้นมีเพียงทหารม้า4 นายรวมม้าของพระองค์ด้วยเป็น5พร้อมด้วยทหารราบเดินเท้าไม่เกิน50 นายฝ่ายพม่าเมื่อเห็นว่ามีคนตีฝ่าวงล้อมออกมาได้ก็ส่งกองกำลังออกไล่ล่าประกอบด้วยทหารบนหลังม้า30 นายและเหล่าทหารราบเดินเท้าอีก200 นายด้วยกำลังพลที่มากกว่าถึง5 เท่านี้ฝ่ายทหารพม่าคงคิดว่าจะปิดเกมในการไล่ล่าครั้งนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นวลีที่ว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษเป็นสำนวนจีนโบราณหมายความว่าในห้วงเวลาวิกฤตคับขันแล้วเกิดมีผู้สามารถแก้เหตุดังกล่าวให้ผ่านพ้นไปได้ที่เรามักพูดกันว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษสมเด็จพระเจ้าตากสินเมื่อทราบกำลังที่ติดตามของข้าศึกหาได้เกิดความหวั่นเกรงแม้แต่น้อยพระองค์วางกลยุทธ์ที่หลักแหลมและมีความเหี้ยมหาญการศึกกองกำลังของทหารพม่าตามมาถึงณบ้านพรานกอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยยุทธวิธีที่เหี้ยมหาญและฝีมือการรบอันเป็นเลิศพระองค์ทรงใช้ดาบยาวบนหลังม้าซึ่งจะยาวกว่าดาบปกติประมาณ1 ศอกคนโดยพระองค์ให้ทหารราบเดินเท้าตั้งค่ายปีกาซ่อนไว้จากนั้นพระองค์กับขุนทหารทั้ง5ชักม้าออกศึกอย่างรวดเร็วพุ่งเข้าโจมตีทหารพม่าอย่างรวดเร็วสู้รบฟาดฟันกับทหารพม่าพอเป็นพิธีจากนั้นก็ชักม้าศึกถอยหนีกลับเข้าสู่แดนสังหารเมื่อทัพพม่าติดตามพระองค์มาอย่างไม่ระมัดระวังกองรบปีกาซ้ายขวาก็บุกเข้าโจมตีทันทีกองทัพพม่าเมื่อหลงเข้าสู่แดนสังหารจึงถูกทหารของพระเจ้าตากจัดการจนสิ้นซากกองรบของพระเจ้าตากชนะได้อย่างเด็ดขาดงดงามและหลายท่านอาจเกิดคำถามที่ไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดพระเจ้าตากสินจึงไม่ใช้ช้างในการศึกจนอาจจะมีบางท่านจินตนาการเลยเถิดไปว่าพระองค์ทรงช้างไม่เป็นความจริงแล้วในพงศาวดารบันทึกไว้พระองค์ก็เคยทรงใช้ช้างในการเข้าตีหัวเมืองที่แข็งข้อทั้งนี้เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปการนั่งอยู่บนหลังช้างซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่และเคลื่อนไหวช้าจึงอาจเป็นเป้าเคลื่อนที่ให้ข้าศึกใช้อาวุธปืนสามารถยิงได้ในทางกลับกันคุณลักษณะของทหารม้าในการรบนั้นก็คือความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่และความรวดเร็วในการเข้าทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ในปัจจุบันนี้เหล่าทหารม้าจึงยกย่องพระองค์เป็นบูรพาจารย์แห่งการรบบนหลังม้าและเป็นพระบิดาของเหล่าทหารม้าของประเทศไทยและถือเอาวันที่พระองค์ท่านได้สร้างวีรกรรมในครั้งนั้นคือวันที่4 มกราคมของทุกปีเป็นวันทหารม้ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรชื่อเดิมว่าเมืองบางกอกเป็นเมืองที่เคยเป็นตลาดการค้าขนาดใหญ่และมีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาปีพุทธศักราช2310สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนากรุงศรีมหาสมุทรแห่งนี้เป็นราชธานีแห่งใหม่
ในหลายๆเหตุการณ์ที่ได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของกรุงธนบุรีนั้นยังมีเนื้อความที่ปรากฏตรงกันกับบันทึกของชาวต่างชาติอยู่หลายฉบับเช่นบันทึกของคณะบาทหลวงฝรั่งเศสที่กล่าวว่าเมื่อข้าพเจ้าได้ไปในเมืองไทยได้เห็นราษฎรพลเมืองซึ่งได้รอดพ้นมือพม่าไปได้นั้นยากจนเดือดร้อนอย่างที่สุดในเวลานี้ดูเหมือนดินฟ้าอากาศจะช่วยกันทำโทษพวกเขาฝนก็ไม่ตกตามฤดูกาลชาวนาได้หว่านข้าวถึง3 ครั้งก็มีตัวแมลงคอยกินรากข้าวและรากทุกอย่างโจรผู้ร้ายก็ชุกชุมมีทั่วไปทุกขนแห่งเพราะฉะนั้นถ้าจะไปไหนก็ต้องมีอาวุธติดตัวไปด้วยเสมอและเอกสารของชาวต่างชาติที่ได้รวมรู้เห็นเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นของกรุงธนบุรีได้บันทึกไว้ว่าภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายนี้พระยาตากได้แสดงให้เห็นถึงพระเมตตากรุณาของพระองค์ความขัดสนไม่ได้ทำให้อดอยากต่อไปอีกนานนักเพราะพระองค์ทรงเปิดพระคลังหลวงเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ชาวต่างชาติได้ขายผลิตผลซึ่งไม่มีในประเทศสยามให้โดยต้องใช้เงินสดซื้อทรงใช้พระเมตตากรุณาของพระองค์เพื่อพิสูจน์ให้เห็นถึงความถูกต้องในการเข้ายึดครองอำนาจทรงลบล้างเรื่องการกดขี่ความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สินได้ฟื้นคืนกลับมาจะสังเกตเห็นได้ว่าในบันทึกของชาวต่างชาติฉบับนี้ก็ยังคงเรียกขานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในเวลานั้นว่าพระยาตากในพระราชพงศาวดารได้บันทึกไว้ว่าเมื่อวันอาทิตย์แรม13 ค่ำเดือน 3ว่าข้าวสารเป็นเกวียนละ2 ชั่งอาณาประชาราชขัดสนจึงทรงพระกรุณาให้ข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้ใหญ่ผู้น้อยทำนาปลังแม้แต่เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรีซึ่งเป็นถึงแม่ทัพก็ยังต้องมาคุมทำนาพื้นที่ฝั่งซ้ายขวาเป็นเนื้อที่บริเวณกว้างเพื่อให้เป็นทะเลตมเพื่อป้องกันข้าศึกเมื่อบ้านเมืองได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติกรุงธนบุรีจึงได้เริ่มมีการติดต่อค้าขายกับทั้งชาติตะวันตกและตะวันออกการที่สยามจะส่งเรือสำเภาไปค้าขายกับเมืองจีนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเมื่อพระเจ้าตากต้องส่งพระราชสารไปเมืองจีนถึง4 ครั้งเมื่อจีนยังไม่ให้การรับรองฐานะความเป็นกษัตริย์ของพระองค์โดยพระราชสารนั้นส่งไปกับเรือสินค้าของพ่อค้าจีนชื่อหยางจิ้นจงเนื้อความในพระราชสารนั้นอธิบายถึงการขึ้นครองราชย์ของพระองค์พร้อมทั้งขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตซื้อเหล็กและปืนใหญ่มาทำสงครามกับพม่าซึ่งในปีเดียวกันนั้นเองจักรพรรดิเฉียนหลงก็ได้รับพระราชสารจากหัวหน้าชุมนุมต่างๆที่ตั้งตัวเป็นอิสระและขอให้พระเจ้าเฉียนหลงจักรพรรดิรับรองฐานะการเป็นกษัตริย์ของสยามด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อมีพระราชสารแสดงตนเป็นกษัตริย์ของสยามมากกว่า1 องค์พระเจ้าเฉียนหลงจึงได้ตอบปฏิเสธการรับรองฐานะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมทั้งปฏิเสธการขอซื้อเหล็กและปืนใหญ่ด้วยสมเด็จพระเจ้าตากสินเพียรพยายามเจริญไมตรีทางการทูตกับจีนอีกใน3 ครั้งต่อมาคือในปีพุทธศักราช 2318 พุทธศักราช 2320 และพุทธศักราช 2321 โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้รับการตอบรับไมตรีจากจักรพรรดิจีนมากยิ่งขึ้นเป็นลำดับจนในที่สุดสมเด็จพระจักรพรรดิจีนก็ทรงพระราชทานสิทธิ์ให้กรุงธนบุรีสามารถทำการค้ากับจีนได้เต็มรูปแบบสินค้าที่กรุงธนบุรีซื้อจากจีนนั้นได้แก่กำมะถันกระทะเหล็กแผ่นทองแดงและเหล็กเป็นต้นส่วนสินค้าที่เราส่งออกไปขายจีนนั้นได้แก่ของป่าจำพวกไม้ฝางไม้แดงไม้ดำรวมทั้งพริกไทยโดยเฉพาะพริกไทยนี้ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดชนิดหนึ่งของไทยอันเกิดจากความชำนาญด้านการเพาะปลูกของชาวจีนอพยพซึ่งส่วนใหญ่เป็นจีนแต้จิ๋วกล่าวได้ว่าโดยพระปรีชาสามารถพระองค์ทรงเล็งเห็นกลุ่มชาวจีนซึ่งจะเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของกรุงธนบุรีในขณะนั้นอาทิชาวจีนกวางตุ้งชื่อหยางจิ้นจงรับราชการจนได้บรรดาศักดิ์เป็นโกษาธิบดีซึ่งทำหน้าที่ดูแลการซื้อขายสินค้าหรือชาวจีนแต้จิ๋วชื่อจีนมั่วเสงต่อมาโปรดให้เป็นหลวงอภัยพาณิชย์หรือจีนเรืองซึ่งต่อมาได้เป็นพระพิชัยวารีและชาวจีนฮกเกี้ยนชื่อว่าเฮาเยี่ยงหรือวู่หยางเป็นพ่อค้าจีนฮกเกี้ยนที่เดินทางมายังสงขลาและปลูกยาสูบขายจนร่ำรวยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเห็นเหตุการณ์ดังนั้นจึงโปรดให้เป็นเจ้าภาษีรังนกของสงขลา
ชาวจีนเหล่านี้ให้ความจงรักภักดีต่อพระเจ้าตากสินเป็นอย่างมากโดยทำความดีความชอบทำอากรรังนกถวายเงินสูงถึงปีละ50ชั่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงแต่งตั้งให้มีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงอินทรคิรีสมบัติตรงนี้เราจะเห็นได้เลยว่าพระปรีชาสามารถของพระองค์นั้นมีความฉลาดล้ำลึกมากพระองค์รู้จักวิธีใช้คนให้ถูกต้องเหมาะสมกับงานเมื่อพระองค์ต้องการเข้าสู่ระบบการค้ากับจีนซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากในเวลานั้นพระองค์ทรงเลือกใช้กลุ่มชาวจีนอพยพเป็นกำลังสำคัญด้วยการให้เป็นทั้งผู้ผลิตสินค้าเป็นทั้งผู้จัดหาและดูแลการส่งออกสินค้าหรืออาจจะกล่าวได้ว่าชาวจีนย่อมเข้าใจชาวจีนด้วยกันเป็นอย่างดีและโดยเฉพาะการส่งคณะทูตเพื่อถวายพระราชสารอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช 2324 ราชสำนักจีนได้ออกพระนามของพระองค์ว่าเจิ้งเจ้าพระเจ้าแผ่นดินสยามโดยเฉพาะเครื่องราชบรรณาการที่ส่งไปถวายพระเจ้ากรุงจีนนั้นแสดงออกให้เห็นถึงความตั้งใจจริงของพระองค์การตอบรับไมตรีจากสมเด็จพระจักรพรรดิจีนอย่างเป็นทางการนั้นได้เดินทางกลับมาถึงเมื่อสิ้นรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วผลพลอยได้นี้จึงตกอยู่ที่กรุงรัตนโกสินทร์แทนในเวลาต่อมาเครื่องราชบรรณาการที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชส่งไปถวายพระเจ้ากรุงจีนนั้นปัจจุบันอยู่ที่ไทเปจากหลักฐานเรื่องพระราชสารที่สมเด็จพระเจ้าตากสินส่งไปถวายจักรพรรดิจีนรวมถึงการเครื่องราชบรรณาการที่ส่งไปยังราชสำนักจีนเป็นบทที่สะท้อนได้เป็นอย่างดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกับทางราชสำนักจีนนั้นมีขั้นมีตอนกว่าที่ความเจริญทางพระราชมัยตรีอย่างเป็นทางการนั้นจะได้มีเกิดขึ้นก็สิ้นรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินเสียแล้วดังนั้นเรื่องราวที่กล่าวกันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกู้กรุงด้วยการกู้ยืมเงินจากทางราชสำนักจีนนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยเพราะช่วงเวลาดังกล่าวมีผู้อ้างสิทธิ์ในการครอบครองสยามมากกว่า1 คนเมื่อความชัดเจนยังไม่ปรากฏทางราชสำนักจีนย่อมไม่อาจให้ความช่วยเหลือใครได้หรือแม้แต่ในเวลาต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชปราบดาพิเศษขึ้นเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้วก็ยังไม่สามารถติดต่อค้าขายกับจีนได้หากไม่ได้รับอนุญาตจากทางฝ่ายราชสำนักและนอกจากนี้ในคลิปวิดีโอที่แล้วได้กล่าวถึงไหสมบัติที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระราชทานแก่ทหารจีนมีมากด้วยกันถึง18ไหหากสถานะทางการเงินของท้องพระคลังไม่ดีพระองค์จะไม่สามารถพระราชทานทรัพย์สมบัติได้มากมายขนาดนั้นนอกจากนี้ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์สามารถฟื้นเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะการค้าขายกับจีนนั้นเติบโตขึ้นโดยเป็นลำดับภาษีอากรต่างๆที่เกิดขึ้นจากการค้าขายเป็นจำนวนมากได้ถูกส่งเข้าสู่ท้องพระคลังเป็นจำนวนมากดังนั้นสถานภาพทางการเงินของประเทศถือว่ามั่นคงพอสมควรเรื่องราวที่กล่าวอ้างกันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นหนี้ราชสำนักจีนเพราะนำเงินมาใช้ในการกู้กรุงนั้นต่อมาได้ถูกทางราชสำนักจีนทวงถามและพระองค์ไม่มีเงินที่จะจ่ายคืนจนนำมาสู่การวางแผนผลัดเปลี่ยนแผ่นดินนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ขัดและแย้งกันอยู่ในตัวเองนอกจากจะเปิดการค้ากับจีนแล้วยังได้ติดต่อค้าขายกับชาวยวนและแขกด้วยเนื่องจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเรียนรู้ภาษาทั้งภาษาจีนยวนและแขกได้อย่างชำนาญดังข้อความที่บาทหลวงฝรั่งเศสได้บันทึกเรื่องราวเอาไว้ว่าในปีพุทธศักราช 2322 แขกมัวจากเมืองสุราตะในประเทศอินเดียได้นำสินค้าเข้ามาขายในกรุงธนบุรีและฝ่ายไทยก็ได้ส่งสำเภาหลวงไปค้าขายถึงอินเดียนอกจากนี้ยังปรากฏหลักฐานการค้ากับบริษัทอินเดียตะวันออกฮอลันดาหรือ VOC ถึงแม้ว่าบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดาจะไม่ได้กลับมาตั้งสถานีการค้าในกรุงธนบุรีแต่กลับปรากฏหลักฐานทางการค้ากับบริษัทดังกล่าวว่าในปีพุทธศักราช 2312 ออกยาพิพัฒน์โกษาได้ส่งจดหมายไปถึงข้าหลวงใหญ่ของบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดาในเมืองปัตตาเวียเพื่อชักชวนให้กลับมาตั้งสถานีการค้าในกรุงธนบุรีและติดต่อขอซื้ออาวุธปืนจำนวน 1,000 กระบอกบริษัทอินเดียตะวันออกฮอลันดาได้ตกลงขายปืนให้500 กระบอก
โดยแลกกับไม้ฝาง หากมีไม้ฝางไม่พอก็สามารถจ่ายเป็นขี้ผึ้งได้เท่านั้นยังไม่พอยังมีการติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันอีกหลายครั้งเช่นในปีพุทธศักราช 2317 กรุงธนบุรีได้ซื้อปืนอีก 3,000 กระบอกและการซื้อขายในแต่ละครั้งก็ดำเนินผ่านชาวจีนที่เดินเรืออยู่ระหว่างสยามและปัตตะเวียโดยส่วนมากเป็นการซื้ออาวุธรองลงมาคือข้าวและม้าพ่อค้าชาวอังกฤษชื่อฟรานซิสไลท์ท่านผู้นี้เป็นผู้ที่ทำให้กรุงธนบุรีได้ทำการซื้อขายอาวุธปืนกับชาติตะวันตกอีกครั้งด้วยเป็นผู้มีคุณงามความดีดังกล่าวทำให้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้พระราชทานบรรดาศักดิ์พระยาราชกปีตันให้แก่เขาในที่สุดเรื่องราวตรงนี้ยิ่งเป็นสิ่งบ่งชี้ชัดเลยว่าพระองค์รู้จักใช้คนได้ถูกต้องและเหมาะสมต่องานฟรานซิสไลท์เป็นธุระในการติดต่อขอซื้ออาวุธซึ่งปรากฏหลักฐานในบันทึกว่ากรมการเมืองถลางซื้อปืนคาบศิลา962 กระบอกปืนชาติเจรมัด900 กระบอกโดยมีกัปตันมังกูเป็นผู้นำมาส่งยังกรุงธนบุรีในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีเมื่อปีพุทธศักราช 2319 เป็นข้อความพิกสั้นๆว่าเจ้ากรุงปัญญีจัดซื้อปืนถวายเข้ามา 1,400 กระบอกและสิ่งของเครื่องบรรณาการต่างๆเพื่อมอบเป็นบรรณาการแก่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนอกจากนี้ได้มีจดหมายโต้ตอบกันระหว่างกรุงธนบุรีที่ได้สั่งซื้อปืนจากอังกฤษและในการจัดซื้อครั้งหนึ่งฟรานซิสไลท์ได้เขียนจดหมายไปถึงนายยอร์จสเตรตันลงวันที่ 23 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2320 ข้อความตอนหนึ่งใจความว่าพระเจ้าแผ่นดินสยามได้สดับว่าพม่ากำลังให้ความสนใจฝรั่งเศสมากลำพังพม่าพวกเดียวแล้วพระองค์ไม่กลัวแต่ทรงวิตกว่าพม่าจะเข้ารวมกับพวกฝรั่งเศสซึ่งมีอยู่มากในหงสาวดีและอังวะจึงทรงเห็นภัยที่จะมาถึงประเทศเนื้อความจดหมายของฟรานซิสไลท์ฉบับลงวันที่ 23 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2320 นั้นบ่งบอกให้เราได้รับรู้ถึงสัญชาตญาณความเป็นนักรบของพระองค์ลำพังกองทัพพม่าไม่ขนามือของพระองค์แต่ศัตรูที่ร้ายกาจเริ่มเผยตัวออกมานั่นก็คือฝรั่งเศสหมายความว่าพระองค์ทรงมองเห็นแล้วว่าฝรั่งเศสจะเป็นภัยต่อสยามประเทศอย่างแน่นอนพระองค์ทรงรู้การนั้นล่วงหน้าตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2320 สิ่งที่พระองค์ทรงเร่งกระทำเป็นการด่วนนั่นคือการเสริมเขี้ยวเล็บด้วยการจัดซื้ออาวุธและยุทธปัจจัยใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพเพื่อใช้ในการต่อสู้และป้องกันประเทศน่าเสียดายที่หลังจากนั้นอีกเพียง 5 ปีก็เป็นการสิ้นสุดรัชสมัยของพระองค์ในการเวลาต่อมาพระยาราชกปีตันได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ว่าราชการเกาะ Prince of Wales หรือเป็นเจ้าเมืองปีนังคนแรกโดยในปีพุทธศักราช 2328 ถึง 2333 ซึ่งเป็นเวลาภายหลังการสิ้นสุดรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วพระยาถลางและคุณหญิงจันทร์ได้มีจดหมายไปถึงฟรานซิสไลท์เจ้าเมืองปีนังเอกสารประวัติศาสตร์ชิ้นนี้ปัจจุบันได้ถูกเก็บรักษาไว้ที่มหาวิทยาลัยลอนดอนมีสาระใจความว่าเมืองถลางเมืองตะกั่วป่าและเมืองตะกั่วทุ่งภายหลังจากการศึกสงครามกับพม่าสภาพบ้านเมืองที่ได้รับความเสียหายยุ้งฉางข้าวที่ถูกพม่าเผาทำลายเพื่อไม่ให้หลงเหลือเป็นเสบียงอาหารทำให้ประชาชนต้องอดอยากขาดแคลนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณสำหรับซุปเปอร์แซงที่มอบให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่องขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง
ขอให้มีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ